ยังอยู่กันที่สหรัฐอเมริกานะคะเดี๋ยวช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็จะมีการเลือกตั้งผู้นำคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาแล้วก็รายชื่อที่มีการพูดออกมาก็คือโดนัลด์ทรัมป์กับโจไบเดนเนี่ยอาจจะมีการท้าชิงกันแต่ประเด็นเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปตั้งแต่19ธันวาคมปีที่ผ่านมาศาลสูงสุดของรัฐโคโลราโดเนี่ยมีการตัดสินในการตัดสิทธิ์โดนัลด์ทรัมป์จากการลงสนามเลือกตั้งรอบ primary นะคะที่เกิดขึ้นภายในรัฐซึ่งขณะเดียวกันเนี่ยเขามีการกล่าวอ้างด้วยว่ามันมีกฎหมายของสหรัฐอเมริกามาตรา 3ที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมของกฎหมายรัฐธรรมนูญสหรัฐระบุเอาไว้ว่าห้ามมิให้เจ้าหน้าที่สหรัฐคนใดก็ตามที่สาบานตนในการสนับสนุนรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกาไปมีส่วนร่วมในการจราจรหรือว่ากบฏหรือว่าให้ความช่วยเหลืออำนวยความสะดวกแก่ศัตรูขณะเดียวกันถ้าเกิดย้อนกลับไปเนี่ยเมื่อปี 2020 โดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยถูกกล่าวหาว่าตัวเขาขาดคุณสมบัติเนื่องจากว่าไปมีส่วนร่วมในเหตุจราจรกับการบุกสารากลางของสหรัฐนะคะแล้วก็มองว่าการกระทำของเขาเนี่ยเป็นภัยคุกคามต่อประชาธิปไตยของสหรัฐอเมริกาแต่ว่าล่าสุดนี้ศาลฎีกาของสหรัฐอเมริกาเนี่ยกลับคำตัดสินของศาลสูงสุดรัฐโคโลราโดแล้วก็ขณะเดียวกันหลายคนก็เลยมองว่าการกระทำที่ของโดนัลด์ทรัมป์ที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งตัวเขาเองที่มีการชนะการแข่งขันรอบ primary vote ไปทั้งหมด8ครั้งนี่อาจจะเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ของเขาโดยโดนัลด์ทรัมป์มีการโพสต์ผ่านทางแพลตฟอร์มของตัวเองแล้วก็บอกว่านี่คือชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ของสหรัฐอเมริกาค่ะก็การทำ primary vote ไปเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม9รัฐนะฮะตอนนี้9รัฐนะฮะปรากฏว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นเนี่ยชนะไป8รัฐนะฮะรัฐหนึ่งที่โดนัลด์ทรัมป์แพ้นั่นก็คือเมืองหลวงนะฮะคุณผู้ชมกรุงวอชิงตันนะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยทางด้านในส่วนของโดนัลด์ทรัมป์นั้นแพ้ให้กับนิกกี้เฮลี่ผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐของพรรครีพับลิกันนะครับชนะการเลือกตั้งขั้นต้นหรือว่า primary vote เนี่ยครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในกรุงวอชิงตันดีซีถือเป็นชัยชนะครั้งแรกของทางด้านนิกกี้เฮลี่นะครับที่อยู่ในกระบวนการเสนอชื่อเนี่ยครับเฮลี่นั้นเป็นผู้ท้าชิงเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ของโดนัลด์ทรัมป์ในตอนนี้นะครับซึ่งอดีตประธานาธิบดีสหรัฐนั้นเนี่ยได้รับคะแนนเสียงเนี่ยนะครับโดนัลด์ทรัมป์นั้น 33.2 นะครับในขณะที่ทางด้านฝั่งของนิกกี้เฮลี่นั้นได้ 62.9 นะครับก็คือทำให้นิกกี้เฮลี่นั้นเป็นผู้หญิงคนแรกที่ชนะการเลือกตั้งขั้นต้นของพรรครีพับลิกันในประวัติศาสตร์ของสหรัฐนะครับอย่างไรก็ตามโอกาสของเธอที่จะได้รับการเสนอชื่อจากพรรครีพับลิกันเพื่อชิงตำแหน่งประธานาธิบดีกับทางด้านโจไบเดนผู้ได้รับการเสนอชื่อจากพรรคเดโมแครตในการเลือกตั้งเดือนพฤศจิกายนนี้แทบจะไม่มีความเป็นไปได้เนื่องจากว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นชนะการเลือกตั้งใน8รัฐด้วยคะแนนนำห่างอย่างมีนัยสำคัญขณะที่ผลการสำรวจความคิดเห็นก็เผยว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นจะชนะการแข่งขันเกือบทั้งหมดนับจากนี้เป็นต้นไปทั้งนี้เนี่ยกรุงวอชิงตันนั้นเนี่ยครับเป็นพื้นที่ที่มีความเป็นเมืองแบบ 100% และมีสัดส่วนผู้อยู่อาศัยที่สำเร็จการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยค่อนข้างสูงขณะที่ฐานเสียงสำคัญของทรัมป์มักอยู่ในเขตชนบทที่มีความแข็งแกร่งเป็นพิเศษในพื้นที่ที่มีอัตราการศึกษาต่ำเมืองนี้ยังเป็นสถานที่ทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางจำนวนมากซึ่งพันธมิตรของทรัมป์เคยประกาศว่าจะขับไล่ออกให้หมดและจะแทนที่ด้วยผู้จงรักภักดีหากซ้ำชนะในเดือนพฤศจิกายนเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางบางส่วนพบว่ามีการถูกขู่ฆ่าเพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาและทรัมป์มักจะเรียกพื้นที่ของกรุงวอชิงตันดีซีว่าเป็นหนองน้ำนะครับนิกกี้เฮลี่นั้นเนี่ยจะเลือกผู้แทน19คนหลังได้รับชัยชนะครั้งนี้นะครับจนถึงขณะนี้นิกกี้เฮลี่นั้นเนี่ยได้คณะผู้แทนแล้วเนี่ยนะครับ43คะแนนนะครับในขณะที่จากที่ต้องการอย่างน้อยเนี่ย 1,000 กับ 215คะแนนในขณะที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาได้ไปแล้วเนี่ย244คะแนนนะดังนั้นเนี่ยหลายฝ่ายก็คาดการณ์นะครับว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นจะเป็นผู้ที่เป็นตัวแทนของพรรครีพับลิกันแม้ว่าในเมืองหลวงนั้นนิกกี้เฮลี่จะเป็นผู้ชนะก็ตามครับแต่ว่าหลายคนเขาก็มองแบบนี้นะคะโดยเฉพาะพลเรือนชาวอเมริกันเนี่ยตอนนี้ไม่มั่นใจทั้งโจไบเดนแล้วก็ไม่มั่นใจทั้งโดนัลด์ทรัมป์มีการสำรวจความคิดเห็นชาวอเมริกันวัยผู้ใหญ่เนี่ย 1,102 คนเขาก็มีการจัดทำแบบสอบถามมีการสำรวจในประเทศหรือว่าการทำงานร่วมกับรัฐสภาที่วันนี้ยังมีการปฏิบัติหน้าที่บกพร่องอยู่หรือแม้กระทั่งหลายคนเขาก็มองว่าเรื่องของสุขภาพโจไบเดนนะก็เป็นปัญหาสำคัญแม้ว่าอาจจะมีคนตอบคำถาม4 ใน 10นะมองว่าการบริหารจัดการของโจไบเดนที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนโยบายการทำแท้งความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยอาจจะดีแต่ว่ามันก็มีปัญหาทั้งเรื่องของปัญหาคนเข้าเมืองความขัดแย้งอิสราเอลกับปาเลสไตน์หรือว่าเรื่องของเศรษฐกิจเขาก็มองว่าการจัดการของโจไบเดนเนี่ยยังทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่คนอเมริกัน 57% นะคะมองว่าวันนี้เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเนี่ยค่อนข้างเลวร้ายหรือว่ามันดูแย่ลงมากเมื่อเทียบกับตอนที่โจไบเดนรับตำแหน่งเมื่อปี 2021 และมีเพียงแค่ 30% เท่านั้นที่มองว่าเศรษฐกิจตอนนี้ดีขึ้นภายใต้การบริหารของโจไบเดน
ทางด้านของพอลมิลเลอร์เนี่ยมองว่าทั้งโจไบเดนทั้งโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอายุมากเกินไปที่จะเป็นผู้นำของสหรัฐอเมริกาแล้วตัวเขาเองเนี่ยบอกว่าตัวเขาเนี่ยเคยเลือกโดนัลด์ทรัมป์เมื่อปี 2020 และครั้งเนี้ยก็จะไม่มีการเลือกอีกต่อไปซึ่งนี่เป็นศึกใหญ่นะระหว่างโจไบเดนกับโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะครับก็อย่างที่เรียนไปนะฮะประชาชนส่วนใหญ่นั้นก็ไม่มั่นใจนะครับว่าทั้งสองคนนั้นจะทำหน้าที่ผู้นำสหรัฐได้ดีหรือไม่นะเพราะว่าทั้งสองคนนั้นก็อายุเยอะทั้งคู่นะครับยังอยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับล่าสุดคุณผู้ชมครับผู้ต้องหาที่ทำเอกสารลับของกระทรวงกลาโหมสหรัฐรั่วไหลเมื่อปีที่ผ่านมานั้นรับสารภาพทุกข้อกล่าวหานะครับแล้วก็ต้องเผชิญกับโทษจำคุกถึง16 ปีด้วยกันผู้ต้องหาที่ชื่อว่าแจ็คเตเซรานะครับอายุ 22 ปีของกองกำลังพิทักษ์ทางอากาศของรัฐแมสซาชูเซตส์ได้รับสารภาพต่อหน้าศาลรัฐบาลกลางว่ามีความผิดในข้อหาจงใจปล่อยเอกสารลับสุดยอดเกี่ยวกับข้อมูลการป้องกันประเทศให้รั่วไหลออกไปทางระบบออนไลน์ซึ่งเขาเนี่ยต้องเผชิญกับข้อหาถึง6 กระทงเนื่องจากว่าได้มีการรีบสารภาพเพื่อแลกกับข้อตกลงให้กับอัยการยกฟ้องกับข้อหาจารกรรมทำให้เขาเนี่ยถูกตัดสินจำคุก16 ปีกับ8 เดือนและปรับ $50,000 สหรัฐทั้งนี้หากเขาไม่มีการเปลี่ยนแปลงผ่อนผันนั้นเนี่ยนะครับหรือว่าไม่รับสารภาพเนี่ยเขาบอกว่าโทษจริงๆแล้วเนี่ยคือจำคุกตลอดชีวิตนะครับสำหรับการกระทำของแจ็คเตเซรานั้นเนี่ยกับการปล่อยเอกสารลับของสหรัฐรั่วไหลนั้นได้สร้างความเสียหายสูงสุดในรอบ10 ปีถือเป็นการละเมิดความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐที่ร้ายแรงที่สุดนับตั้งแต่วิกิลีกส์เคยเผยแพร่เอกสารลับกว่า 700,000 ฉบับเมื่อปี 2010 โดยเนื้อหานั้นประกอบไปด้วยรายละเอียดเกี่ยวกับสนามรบของยูเครนการใช้อาวุธของสหรัฐโดยสหรัฐออกมากล่าวกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าข้อมูลบางส่วนที่เตเซราโพสต์นั้นมีเรื่องเกี่ยวกับแผนการของฝ่ายตรงข้ามสหรัฐที่จะทำร้ายกองกำลังสหรัฐที่ประจำการในต่างประเทศด้วยซึ่งเป็นการกระทำที่น่ารังเกียจอย่างยิ่งเตเซราก็ได้บอกกับเพื่อนๆว่าไม่สนใจและมั่นใจว่าจะไม่ถูกจับได้แต่เตเซราประเมินอำนาจการสืบสวนของ FBI และกระทรวงยุติธรรมจนเกินไปท้ายที่สุดถูกจับกุมแล้วก็ตอนนี้สารภาพนะครับว่าเป็นผู้ลงมือจริงๆแล้วก็ถูกสั่งจำคุก16 ปีกับ8 เดือนครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ